สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาสอนหรือมาแนะนำทิปดีๆนะวิธีแก้ปัญหากล้องหลัง iPhone กล้องหน้า iPhone สั่นนะครับก็ยกตัวอย่างเครื่องผมคือสั่นนิดนึงหรือสั่นมากวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับก็คือให้เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆนะครับหาตัวแผ่นแม่เหล็กบางๆคือผมยกตัวอย่างให้ดูว่าเอาตัวแม่เหล็กมาประกบกับตัวกล้องหลังแล้วก็มาวางข้างในนะครับต้องแกะเครื่องคือต้องมีชุดไขควงแล้วก็แกะเครื่องแล้วก็เอาแผ่นแม่เหล็กไปประกบกับตัวกล้องนะครับซึ่งมันจะช่วยให้กล้องไม่สั่นแล้วก็กล้องเลิกสั่นนะครับมันจะช่วยให้กล้องเลิกสั่นเราก็สามารถถ่ายรูปได้ปกตินะครับนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มีปัญหากล้องหลังสั่น